Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาทีพอดแคสต์แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือบันทึกความทรงจำที่ชื่อว่า Nobody's Girl: A Memoir of Surviving Abuse นะคะเขียนโดย Virginia Roberts Giuffre ค่ะเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของเธอจากข้อความบางส่วนที่เราได้มาจากหนังสือเล่มนี้นะคะเพื่อทำความเข้าใจเส้นทางของเธอจากการเป็นเหยื่อสู่การเป็นผู้รอดชีวิตแล้วก็กลายเป็นนักสู้เพื่อคนอื่นๆด้วยค่ะครับสวัสดีครับก่อนอื่นต้องบอกว่าเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการถูกล่วงละเมิดการค้ามนุษย์แล้วก็มีประเด็นที่กระทบกระเทือนจิตใจค่อนข้างรุนแรงอย่างเรื่องการฆ่าตัวตายด้วยเราก็เลยต้องคุยกันด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในหนังสือเนี่ยมีการใช้นามสมมุติเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของคนที่เกี่ยวข้องด้วยครับค่ะเข้าใจเลยค่ะตัวหนังสือเองเนี่ยแบ่งเรื่องราวออกเป็น4ช่วงชีวิตหลักๆเลยใช่ไหมคะคือลูกสาวนักโทษผู้รอดชีวิตแล้วก็นักรบมันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงของคุณจิลเฟรได้ชัดเจนมากๆเลยใจครับชัดเจนมากถ้าเราเริ่มกันที่ภาคแรกลูกสาวหรือ daughter เนี่ยมันคือภาพของชีวิตวัยเด็กที่ดูจะไม่ง่ายเลยนะครับมีความซับซ้อนในความสัมพันธ์กับพ่อแม่แล้วก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีนักในสถานบำบัดที่ชื่อ growing together ด้วยแล้วก็ยังมีการถูกล่วงละเมิดตั้งแต่ยังเด็กจากคนที่ควรจะปกป้องด้วยใช่ไหมคะอย่างเพื่อนของพ่อที่เธอเรียกว่าลุงฟอเรสต์ซึ่งอันนี้ทางผู้ร่วมเขียนหนังสือก็ได้ไปตรวจสอบยืนยันข้อเท็จจริงมาแล้วด้วยครับถูกต้องครับคือวัยเด็กของคุณจิฟฟรีย์เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะที่เปราะบางมากๆเลยนะครับการขาดการปกป้องจากผู้ใหญ่หรือคนที่ควรจะดูแลเนี่ยมันส่งผลกระทบทางจิตใจแบบลึกซึ้งมากนะครับแม้ว่าความผูกพันกับม้าอย่างม้าที่ชื่ออเลสหรือตอนที่เธอช่วยม้าบาลาเนเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนที่พักพิงใจให้เธอได้บ้างแต่ว่ามันก็ขัดแย้งกับความเจ็บปวดที่เธอต้องเจอในครอบครัวอยู่ดีจริงค่ะผู้ร่วมเขียนถึงกับบันทึกไว้เลยว่าคุณจิลฟรีเนี่ยดูเหมือนเป็นเหยื่อที่สมบูรณ์แบบใช่ครับคือดูภายนอกอาจจะเหมือนอ่อนแอหรือว่าง่ายต่อการถูกชักจูงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยลึกๆแล้วเธอก็มีความเข้มแข็งบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในซึ่งก็น่าสนใจมากครับพอเข้าสู่ภาคที่2นักโทษหรือ prisoner เรื่องราวมันยิ่งเข้มข้นดำดิ่งลงไปอีกนะคะคือเหมือนเธอตกไปอยู่ในวังวนของการถูกควบคุมโดยคนอื่นเริ่มจากผู้ชายที่ชื่อรอนเอเพนเจอร์กับธุรกิจค้าประเวณีที่ชื่อ Perfect 10ครับแล้วก็ถูกส่งต่อไปให้ผู้ชายคนอื่นๆอีกจนกระทั่งไปได้งานที่มาราลาโกที่นั่นเองที่เธอได้เจอกับกริสเลนแม็กซ์เวลล์แล้วก็เจฟฟรีย์เอปสไตน์ซึ่งการเจอกันครั้งนั้นก็นำไปสู่การถูกล่อลวงอย่างเป็นระบบเลยใช่ไหมคะผ่านสิ่งที่เรียกว่าการสัมภาษณ์งานนวดแล้วเธอก็ถูกชักจูงให้มีส่วนร่วมในการล่วงละเมิดตัวเองด้วยที่น่าตกใจคือเธอบอกว่าการถูกควบคุมทางจิตใจเนี่ยมันสาหัสกว่าการถูกทำร้ายร่างกายเสียอีกตรงนี้มันเป็นยังไงเหรอคะ Invisible Cage แล้วก็กระบวนการที่เรียกว่า grooming ครับคือการค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ตีสนิททำให้ไว้วางใจแล้วก็ใช้ความไว้วางใจนั่นแหละในการควบคุมหรือล่วงละเมิดเหยื่อในที่สุดฟังดูน่ากลัวมากค่ะครับมันเป็นกระบวนการที่แยบยลมากเครือข่ายของเอฟสตีนกับแม็กซ์เวลล์แล้วก็คนอื่นๆอย่างจีนลุคบรูเนลเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็เป็นระบบมากๆครับมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเพศอย่างเดียวแต่มันคือการค้ามนุษย์เลยคุณจูเฟรเองตอนนั้นก็เผชิญกับความขัดแย้งในใจอย่างรุนแรงทั้งความกลัวความรู้สึกผิดแม้แต่ตอนที่เธอพยายามจะเตือนเด็กสาวคนอื่นที่เธอเป็นคนชักชวนเข้ามาเองก็ตามโหมันคงเป็นความรู้สึกที่ทรมานมากๆเลยนะคะครับทรมานมากผู้ร่วมเขียนก็บันทึกไว้นะครับว่าหนึ่งในเหตุผลหลักๆเลยที่คุณจูเฟรอยากจะตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ก็เพื่อเปิดโปงความล้มเหลวของระบบที่ปล่อยให้เรื่องเลวร้ายแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ครับแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เธอหลุดออกมาจากวังวนนั้นได้คะเห็นว่าอยู่ในภาคที่3ผู้รอดชีวิตหรือ survivor จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆคือการเดินทางไปประเทศไทยครับที่นั่นเธอได้พบรักแล้วก็ได้แต่งงานกับโรบี้จูฟี
การได้สร้างครอบครัวของตัวเอง มีความรักมีลูกๆเนี่ยมันเป็นพลังบวกที่สำคัญมากๆเลยนะครับในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนเป็นแสงสว่างในความมืดเลยนะคะใช่ครับแต่ว่าบาดแผลเก่ามันก็ไม่ได้หายไปง่ายๆนะครับเธอยังต้องต่อสู้กับภาวะ PTSD หรือ Post Traumatic Stress Disorder ซึ่งมันคืออาการผิดปกติทางจิตใจที่เกิดขึ้นหลังจากเผชิญเหตุการณ์รุนแรงมากๆทำให้เธอยังคงมีฝันร้ายมีความเครียดสะสมแล้วก็มีพฤติกรรมทำร้ายตัวเองด้วยบาดแผลมันฝังลึกจริงๆค่ะแล้วก็ยังมีความท้าทายอื่นๆอีกอย่างการดูแลลูกชายคนเล็กไทเลอร์ที่มีภาวะบกพร่องทางการสื่อสารซึ่งเธอก็เปรียบเทียบประสบการณ์นี้กับเรื่องเล่า Welcome to Holland นะครับนอกจากนี้หนังสือยังมีการกล่าวถึงข้อกล่าวหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัวที่คุณจิลเฟรย์เปิดเผยในภายหลังด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งของความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญตามข้อมูลจากผู้ร่วมเขียนครับโหชีวิตเธอนี่ซับซ้อนแล้วก็เจ็บปวดหลายชั้นมากๆเลยนะคะดูเหมือนว่าถึงจะมีชีวิตใหม่แล้วการต่อสู้ภายในมันก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆแล้วภาคสุดท้ายล่ะคะนักรบหรือ warrior ภาคนักรบนี่คือตอนที่เธอตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เงียบอีกต่อไปครับเธอเริ่มติดต่อสื่อมวลชนอย่างชารอนเชอร์เชอร์เพื่อเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างเจ้าชายแอนดรูและเธอก็เข้าสู่กระบวนการต่อสู้ทางกฎหมายอย่างเต็มตัวเลยครับทั้งการฟ้องร้องคดีภายใต้กฎหมายคุ้มครองเหยื่ออาชญากรรมหรือ CVRA แล้วก็คดีหมิ่นประมาทกับกินเลนแม็กซ์เวลล์แน่นอนว่าการออกมาสู้แบบนี้มันต้องไม่ง่ายแน่ๆเลยใช่ไหมคะไม่ง่ายเลยครับเธอต้องเผชิญกับการถูกคุกคามการพยายามทำลายชื่อเสียงมีการขุดคุ้ยเอาข้อมูลส่วนตัวสมัยที่เธอยังเป็นเยาวชนออกมาโจมตีด้วยแต่ว่าเธอก็ไม่ได้สู้คนเดียวนะครับมีการรวมตัวกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่ผ่านประสบการณ์คล้ายๆกันในกลุ่มที่เรียกว่า Survivor Sisters กลุ่มนี้ก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ต่อสู้เคียงข้างกันไปครับการต่อสู้ทางกฎหมายโดยเฉพาะเมื่อต้องสู้กับคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลมากๆเนี่ยมันคงเต็มไปด้วยความซับซ้อนนะคะถูกต้องครับมันเผยให้เห็นความซับซ้อนแล้วก็บางทีก็เป็นความไม่เป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมเลยด้วยซ้ำอย่างเช่นข้อตกลงยอมความของเอฟสไตน์กับรัฐบาลในอดีตที่หลายคนวิจารณ์ว่ามันเหมือนช่วยให้เขารอดพ้นจากความผิดที่อาจจะร้ายแรงกว่านั้นไปได้การออกมาต่อสู้ของคุณจิลเฟรย์และผู้รอดชีวิตคนอื่นๆเนี่ยมันมีต้นทุนส่วนตัวที่สูงมากๆครับทั้งทางจิตใจทางสังคมชื่อเสียงทุกอย่างเลยแต่การรวมพลังกันของผู้รอดชีวิตมันก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการไม่ยอมจำนนและการยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมเป็นพลังที่น่าทึ่งมากๆค่ะครับผู้ร่วมเขียนหนังสือยืนยันเลยว่าคุณกิฟเฟรย์มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบแล้วก็ต้องการนำตัวผู้กระทำผิดมารับผิดชอบให้ได้จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเธอซึ่งน่าเศร้าที่มันจบลงด้วยโศกนาฏกรรมการฆ่าตัวตายครับถ้าให้สรุปแก่งสำคัญจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้จากเรื่องราวใน Nobody's Girl ก็คงการเดินทางที่ต้องบอกว่าแสนสาหัสจริงๆนะคะของคุณเวอร์จิเนียโรเบิร์ตส์กิลเฟรย์จากการถูกกระทำย่ำยีตกเป็นเหยื่อของการแสวงหาประโยชน์สู่การพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะเยียวยาตัวเองสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาและท้ายที่สุดก็คือการลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองนะคะแต่เพื่อเหยื่อคนอื่นๆด้วยแม้ว่าราคาที่ต้องจ่ายมันจะสูงมากเหลือเกินก็ตามครับแล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆจากบันทึกของผู้ร่วมเขียนนะครับคือความตั้งใจของคุณจิลเฟรย์ที่อยากให้เรื่องราวของเธอเนี่ยเป็นเหมือนเสียงกระซิบหรือเป็นเพื่อนข้างๆผู้รอดชีวิตคนอื่นๆให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วก็อยากให้เรื่องราวของเธอเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายหรือการเปลี่ยนแปลงในสังคมจริงๆเป็นความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะครับการที่เรื่องราวอันเจ็บปวดเหล่านี้ถูกนำมาบอกเล่าสู่สาธารณะแม้ว่าเจ้าของเรื่องราวจะจากไปแล้วเนี่ยมันก็ชวนให้เรากลับมาคิดต่อนะครับว่าพลังของเรื่องเล่าส่วนบุคคลแบบนี้มันจะช่วยในการเผชิญหน้ากับการล่วงละเมิดที่เป็นระบบหรือการค้ามนุษย์ที่มันฝังรากลึกในสังคมและมันจะช่วยขับเคลื่อนการแสวงหาความยุติธรรมในสังคมของเราได้อย่างไรบ้างเป็นคำถามที่สำคัญและน่าขบคิดจริงๆค่ะต้องขอบคุณมากๆสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าว
สู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ